อยากรวยไม่ผิดแต่ไม่ทำอะไรเลยแล้วอยากรวยอันนี้ผิดมันไม่มีใครที่แบบนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแล้วรวยไม่มีถึงมีเขาก็ต้องเคยลำบากมาก่อนอยู่แล้วอย่าตัดสินคนเพียงเพราะว่าเขาอยู่บนจุดสูงสุดคุณตัดสินเขาไม่ได้เวลาเขาปีนขึ้นมาจากเขาปีนขึ้นมาบนยอดเขาได้แล้วก็เขาจะปีนขึ้นมาเขาน่าจะลำบากถูกต้องปะแต่เราโมไปถามเขาว่าวิวตรงเขาสวยงามแค่ไหน